งาตะเบสพุ่งกับความเคารพตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวประชาชนเนี่ยเวลาเราลงเรือนะฮะทางซ้ายเนี่ยจะมีประชาชนเยอะพุ่งาว่าใครยืนฝั่งไหนก็โบกมือตำรวจมาแล้วนะครับก็คือวันนี้เราจะมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันภัยครับป้องกันภัยโดยเฉพาะผู้ที่รู้นะครับที่อุ่นกระดาษที่นี่นะครับพวกเราระมัดระวังในทรัพย์สินตัวเองนะครับไม่ให้เกิดด้วยใช้ตัวเองนะครับเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตลาดด้วยดับหลีคิดว่าเราพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยไปทางบอกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างว่าครับปกติไม่มีครับก็ได้บอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่มาเที่ยวตลาดบางพลีนะครับอีกครั้งผมพันธุ์เกียรติศักดิ์รอดตนนะครับเป็นผู้การหน่วยงานบางพลีนะครับราชการและก็เอกชนนะครับท่านอาจจะไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับถ้าท่านทั้งการดูแลการจัดการเพื่อใช้ในชีวิตนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมีความรู้สึกดีๆที่จะทำขึ้นมาเพื่อนะครับไม่ได้กันน้องที่มาไทยต่างเกินเที่ยวเวลาแล้วที่ช่วยกันทั้งเรื่องอันนี้ก็รู้สึกในชีวิตครับมีความรู้สึกดีๆอบอุ่นนะครับและก็ความร่วมมือภายใต้การนำนะครับของพันตำรวจเอกที่ราชการรอดนะครับวันนี้เป็นลอยลำนาวาลงเรือนะครับเพื่อโปรโมทงานวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันนะครับคือวันในสังคมการอะไรครับ